สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพาทำเส้นขนมจีนแบบง่ายๆกันนะคะที่อเมริกาเราก็ไม่ได้หาเส้นขนมจีนสดได้ง่ายเหมือนที่ไทยเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาใช้วิธีทำจากอันนี้จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวของเวียดนามนะคะนี่นะคะชื่อมันจะเป็นแบบนี้นะคือมันจะมีหลายยี่ห้อมากๆตามโกลเซอรี่ของเอเชียนะคะแต่ว่าเท่าที่ลองมายี่ห้อนี้นี่ก็คือได้รสสัมผัสอะไรเท็กเจอร์อะไรต่างๆที่เหมือนกับขนมจีนที่ไทยมากที่สุดนะคะเรียกว่าแยกกันแทบไม่ออกเลยแหละนี่นะอันนี้นะคะตัวอย่างยี่ห้อนะซองเหลืองๆอย่างนี้แหละเท่าที่ลองมายี่ห้อนี้เวิร์กสุดนะคะลองไปหาซื้อกันดูนะคะวิธีทำเราก็จะใส่น้ำลงไปกระทะนะคะใส่ให้เกือบเต็มเลยนะคะเปิดไฟใช้ไฟแรงได้เลยตั้งจนน้ำเดือดนะคะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะไม่ต้องเยอะนะประมาณแค่หยิบมือพอค่ะเกลือนี่ก็คือจะช่วยให้อุณหภูมิน้ำมันสูงมากกว่าปกติที่เราไม่ใส่เกลือนะคะเวลาต้มจนเดือดแล้วก็จะช่วยให้เส้นเนี่ยมีรสชาติขึ้นมาหน่อยแต่ไม่ได้หมายความว่าให้เส้นมันเค็มนะคะซึ่งวิธีนี้จะใช้กับการต้มเส้นทุกชนิดเลยค่ะทั้งเส้นบะหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะเติมเกลือลงไปแบบนี้ค่ะหลังจากต้มจนน้ำเดือดแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่เส้นลงไปอันนี้ก็จะประมาณกินสำหรับได้1 ถึง 2จานนะคะขนาดนี้หรือประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้นะคะเท่านี้ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราจับเวลาที่8 นาทีนะคะระหว่างนี้คอยดูน้ำด้วยนะคะถ้าเกิดว่าน้ำมันลดก็คอยเติมน้ำนะเพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันลดมากๆเส้นจะติดที่กระทะนะคะถ้าน้ำเดือดมากเราก็สามารถเบาได้นะเพื่อไม่ให้น้ำมันลดเร็วเกินแต่ก็ยังใช้ไฟแรงอยู่นะคะอันนี้ถ้าเกิดน้ำเริ่มลดก็จะเติมน้ำสักหน่อยนะคะแล้วก็จะให้เส้นมันขยับนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะติดกระทะได้แต่ไม่ต้องขนาดแบบว่าคนจนทั่วขนาดนั้นไม่ต้องนะคะแค่คนพอให้เส้นมันไม่ติดก้นกระทะนะคะระหว่างนี้นะคะให้ลองค่อยๆคนเส้นเบาๆเป็นระยะนะคะอันนี้ที่เราจะคนแค่เพื่อป้องกันเส้นไม่ให้ติดกระทะเฉยๆนะคะก็คือเหมือนให้มันไหลตามน้ำไปตอนนี้ได้เวลานะคะ8 นาทีแล้วเราก็จะปิดไฟเลยจากนั้นเราก็จะเอามาล้างน้ำเย็นนะคะเอามาน็อกน้ำเย็นจัดนะคะนี่ก็คือเอามาล้างน้ำเย็นเดี๋ยวมาดูวิธีการจับเส้นขนมจีนแบบง่ายๆนะคะให้จับมันขึ้นมายาวๆอย่างนี้นะคะจับเส้นยาวๆอย่างนี้ก็เอามาพันกับมือพันกับนิ้วเราพันกับนิ้วเราอย่างนี้นะคะพันใส่นิ้วอย่างนี้นะแล้วก็เอามาวางลงมันก็จะเป็นก้อนอย่างนี้นะคะก้อนจับขนมจีนแบบนี้หรือถ้าใครขี้เกียจก็เอาเทใส่กระชอนอย่างนี้เลยแปะลงจานแล้วก็
เอานิ้วจิ้มให้มันเป็นรูตรงกลางอย่างนี้นะคะเพื่อให้น้ำมันระเหยแบบนี้ก็จะได้เป็นก้อน2แบบนะคะทีนี้เราก็จะวางทิ้งไว้ตากไว้ให้เขาแห้งนะเราจะไม่ใช้ทั้งที่มันเปียกๆแบบนี้นะคะเราจะต้องเอาไปตากให้แห้งก่อนนะอันนี้เป็นสภาพหลังจากที่ทำเสร็จใหม่ๆนะอันนี้ก็คือจะเห็นว่ามันยังเปียกๆอยู่อันนี้คือเป็นจับสวยๆที่เราทำส่วนอันนี้ก็คือใช้กระชอนกรองแล้วเราก็แค่จิ้มรูตรงกลางนะคะอันนี้นะคะจากที่เห็นนะมันจะเริ่มแห้งแล้วนะคะจับดูก็จะเริ่มเหนียวๆแล้วนะคะอันนี้เราก็จะทำการพลิกกลับด้านมันนะคะเพื่อให้มันแห้งทั่วๆเพราะว่าตรงก้นมันก็จะยังแฉะๆอยู่ปึ๊บนี่นะคะอย่างนี้นะคะจับพลิกอย่างนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอให้ด้านนี้มันเริ่มแห้งนะคะอันนี้เส้นขนมจีนแห้งแล้วนะคะเนี่ยจับดูเราจะรู้สึกว่ามันไม่เปียกไม่แฉะแล้วนี่นะก็คือไม่ใช่แบบแห้งแบบแห้งนะคะก็คือแบบแห้งยังมีคือก็ยังมีแบบความชื้นนิดๆแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าแฉะนะเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยจะเห็นว่าแบบเนี่ยเส้นมันจะจับขึ้นมาเนี่ยเป็นแบบเนี้ยอันนี้ก็คือพร้อมสำหรับการใช้งานแล้วนะคะจะเอาไปทำเป็นตำซั่วหรือจะเอาไปกินกับน้ำยาขนมจีนนะคะก็ได้ทั้งนั้นนะคะนี่ก็คือเส้นขนมจีนแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือแบบจับสวยๆมันก็จะสวยแบบนี้นะคะเนี่ยอันนี้ก็เอาแบบง่ายๆกินเองเนาะไม่ได้ทำขายก็จะง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ